สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจีราวัลย์ ชูสกุล ชั้นม .4/2 เลขที่ 1 ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรนุช เปื่อนกบิน เลขที่ 5 ม .4/2 ค่ะ การศึกษาประสิทธิภาพพอลีแซคคาไลด์จากสาหร่ายทะเลขนาดใหญ่สำหรับการนำมาประยุกต์ใช้เป็นพรีไบโอติกที่มาและความสำคัญ เนื่องจากในปัจจุบันประชาชนได้หันมาดูแลรักษาสุขภาพร่างกาย แต่จากสภาวะเร่งรีบจึงไม่สามารถรับประทานอาหารได้ครบ 5 หมู่ ฉะนั้นอาหารเสริมสุขภาพจึงเข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้น วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาประสิทธิภาพพอลีแซคคาไลด์จากสาหร่ายทะเลขนาดใหญ่สำหรับการนำมาประยุกต์ใช้เป็นพรีไบโอติก โดยการศึกษาคุณค่าทางโภชนาการและพอลีแซคคาไลด์จากสาหร่ายทะเล 3 ชนิด ได้แก่ สาหร่ายผักกาดทะเล สาหร่ายพวงองุ่น และสาหร่ายผมนาง วิธีการพัฒนารวมถึงเครื่องมือและโปรแกรม คำนวณค่า DP เพื่อประมาณขนาดของพอลีแซคคาไลด์ที่สกัดได้ ศึกษาชนิดของน้ำตาลโมโนแซคคาไลด์จากพอลีแซคคาไลด์โดยใช้เทคนิคโคมาโทกราฟีแบบชั้นบาง นำโพลีแซคคาไลด์ของสาหร่ายทั้ง 3 ชนิด มาผลิตโอลิโกแซคคาไลด์โดยใช้เอนไซม์แพคติเนส 5 ยูนิต ใช้เวลาในการบ่ม 40 นาที ผลของการทำโครงงาน พบว่าพรีไบโอติกที่สกัดได้จากสาหร่ายผักกาดทะเล มีคุณสมบัติในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อก่อโรคไวบิโอพาราฮีโมไลติคัสได้ดีกว่าพรีไบโอติกที่สกัดได้จากสาหร่ายผมนางและสาหร่ายพวงองุ่น ดังนั้นสาหร่ายผักกาดทะเลจึงนับว่าเป็นสาหร่ายที่มีศักยภาพที่จะนำมาสกัดพรีไบโอติกที่ดีที่สุด เหตุผลที่สนใจโครงงานนี้ เพราะสนใจในการศึกษาเกี่ยวกับการนำพืชมาสกัดที่ส่งผลดีต่อร่างกาย เทคนิคที่ใช้ในโครงงาน ใช้เทคนิคโคมาโทกราฟีแบบชั้นบาง